ช่วงนี้หลายพื้นที่มีฝนตกลงมาอย่างหนักนะครับอย่างที่กรุงเทพมหานครตอนนี้ตรงอโศกก็ฝนเพิ่งตกเนี่ยนะฮะพยากรณ์อากาศทั่วไปบอกว่าช่วงเย็นถึงค่ำนั้นอาจจะมีฝนฟ้าคะนองมากถึง70%ของพื้นที่ในเวลาดังกล่าวนั้นจะเป็นช่วงเวลาที่ประชาชนกำลังเดินทางกลับจากทำงานดังนั้นควรจะใช้ความระมัดระวังในการใช้ถนนให้มากด้วยนะครับ